Single minute can change your mindset. A single book can spark a lifetime of change. 1 นาทีอาจเปลี่ยนความคิดและ1 เล่มอาจเปลี่ยนทั้งชีวิตของคุณนี่คือในนาทีพอดแคสต์แนะนำหนังสือดีๆเพื่อให้คุณเก่งขึ้นวันละนิดมาเปิดโลกความคิดเปิดรับความรู้ใหม่ไปด้วยกันสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาคุยหาแก่นคิดที่น่าสนใจมากๆจากหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ The Subtle Art of Not Giving a Fuck ของ Mark Manson คือแทนที่จะบอกให้เราแบบต้องคิดบวกตลอดเวลาอะไรแบบนั้นนะคะหนังสือเล่มนี้กลับชวนให้เรามองต่างมุมไปเลยคือให้ยอมรับด้านลบของชีวิตแล้วก็หันมาเลือกแคร์เฉพาะสิ่งที่มันสำคัญกับเราจริงๆค่ะครับเป็นการพลิกมุมมองที่น่าสนใจมากเลยครับแทนที่จะพยายามหนีปัญหาหรือว่าความรู้สึกแย่ๆเนาะหนังสือกลับบอกว่ากุญแจสำคัญมันอยู่ที่การเลือกว่าเราจะยอมลำบากหรือทุกข์เนี่ยเพื่ออะไรกันแน่ซึ่งนั่นมันก็ผูกโยงกับการเข้าใจแล้วก็การเลือกคุณค่าที่เรายึดถือจริงๆครับวันนี้เราจะมาลองกลั่นเอาแนวคิดเด็ดๆที่น่าจะเอาไปปรับใช้ได้จริงกันครับค่ะประเด็นแรกที่ดิฉันว่ามันสะดุดใจมากเลยคือแนวคิด don't try นะคะหรืออย่าพยายามที่เขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจจาก Charles Bukowski อันนี้มันไม่ได้หมายความว่าให้เราขี้เกียจไปเลยใช่ไหมคะฟังดูขัดนิดหน่อยนะใช่ครับฟังดูขัดแย้งนิดนึงแต่ว่าแก่นของมันจริงๆคือให้เลิกพยายามเป็นในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นนะครับเลิกพยายามสร้างภาพลักษณ์สมบูรณ์แบบตลอดเวลาแล้วก็หันมายอมรับตัวเองทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่อาจจะไม่ค่อยน่าพอใจเท่าไหร่หนังสือชี้ว่าการที่เราพยายามคิดบวกหรือว่าต้องมีความสุขตลอดเวลานี้แหละครับที่ทำให้เราติดอยู่ในสิ่งที่เขาเรียกว่าวงจรอุบาททางอารมณ์อ๋อ feedback loop from hell ที่เขาว่าใช่ครับคือการรู้สึกแย่ที่ตัวเองรู้สึกแย่ซ้ำเข้าไปอีกนะครับเช่นพอเรารู้สึกกังวลเราก็มานั่งหงุดหงิดตัวเองที่แบบกังวลไม่เลิกสักทีกลายเป็นทุกข์2 ชั้นไปเลยอ๋อเข้าใจแล้วค่ะคือแทนที่จะไปสู้กับความรู้สึกแย่ๆพวกนั้นก็แค่ยอมรับว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตแหละแล้วการยอมรับนี่เองที่จะช่วยให้เราหลุดพ้นจากวงจรซ้ำๆนั้นได้ถูกต้องเลยครับการยอมรับความจริงไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกด้านลบหรือข้อบกพร่องของตัวเองเนี่ยคือก้าวแรกที่สำคัญที่สุดเลยทีนี้พอเราเลิกหมกมุ่นกับตัวเองแล้วคำถามต่อมาคือแล้วเราควรจะแคร์อะไรดีล่ะหนังสือเน้นมากครับว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้มาจากการไม่มีปัญหานะครับแต่มาจากการแก้ปัญหาที่เราเลือกที่จะเผชิญซึ่งปัญหาเหล่านั้นมันก็มาจากคุณค่าที่เราเลือกยึดถือนั่นแหละครับแล้วคุณค่าที่ดีกับคุณค่าที่ไม่ดีนี่มันต่างกันยังไงเหรอคะพอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นได้ไหมคะครับในหนังสือแบ่งค่อนข้างชัดเจนเลยครับคุณค่าที่ดีหรือ good values เนี่ยจะเป็นสิ่งที่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเป็นอะไรที่สร้างสรรค์แล้วก็เราควบคุมได้จากข้างในตัวเราเองอ๋อควบคุมได้จากภายในใช่ครับเช่นความซื่อสัตย์การกล้าแสดงความคิดเห็นความเมตตาหรือว่าความอ่อนน้อมถ่อมตนอะไรแบบนี้ส่วนคุณค่าที่ไม่ดีหรือ bad values เนี่ยมันมักจะตรงกันข้ามเลยครับคือเป็นเรื่องผิวเผินต้องพึ่งพาสิ่งภายนอกควบคุมไม่ค่อยได้หรือบางทีก็ทำลายความสัมพันธ์ไปเลยเช่นอะไรบ้างคะเช่นการที่ต้องเป็นที่นิยมตลอดเวลาต้องให้คนมากดไลค์เยอะๆหรือว่าต้องรวยเพื่ออวดคนอื่นหรือแม้กระทั่งการต้องเป็นฝ่ายถูกเสมอการเลือกยึดถือคุณค่าที่ดีเนี่ยมันจะนำเราไปเจอกับปัญหาที่ดีครับคือปัญหาที่เรายินดีจะแก้และนั่นแหละคือเส้นทางสู่ชีวิตที่มีความหมายมากขึ้นไม่ใช่ชีวิตที่ราบรื่นไร้ปัญหาไปเลยน่าสนใจมากๆเลยค่ะหมายความว่าเราต้องเหมือนกับว่าต้องเลือกสนามรบเลือกปัญหาที่เราอยากจะสู้อยากจะแก้เองสินะคะแล้วอีกประเด็นหนึ่งที่เกี่ยวข้องกันที่เมื่อกี้เกริ่นไว้คือเรื่องความรับผิดชอบใช่ไหมคะที่ว่าเราอาจจะไม่ใช่คนผิดแต่ก็ยังต้องรับผิดชอบอยู่ดีใช่ครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดที่สำคัญมากๆเลยหนังสือแยกคำว่าความผิด fault ซึ่งมันเป็นเรื่องของอดีตไปแล้วว่าใครเป็นคนก่อเรื่องกับความรับผิดชอบ responsibility ซึ่งเป็นเรื่องของปัจจุบันครับคือเราจะตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นยังไงไม่ว่าใครจะเป็นต้นเหตุก็ตามเราเลือกปฏิกิริยาของเราได้เสมออืมเมื่อเรารู้สึกติดขัดหรือแบบไม่รู้จะเริ่มยังไงดีหนังสือก็แนะนำหลักการง่ายๆแต่ผมว่าทรงพลังมากนะ
คือลงมือทำครับ do something principle หลักการลงมือทำอันนี้เป็นยังไงคะ ขยายความนิดนึงได้ไหม คือแทนที่จะนั่งคิดวนไปวนมา หรือว่ารอให้มีแรงบันดาลใจก่อนค่อยทำอะไรแบบนั้นนะครับ ให้ลองลงมือทำอะไรเล็กๆน้อยๆไปก่อนเลย การกระทำเล็กๆเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวจุดประกายแรงจูงใจแล้วก็ความคิดต่อๆไปได้เอง อ๋อ เหมือนเริ่มขยับก่อน ใช่ครับ เหมือนที่หนังสือยกตัวอย่างครูสอนเลขของผู้เขียนที่บอกว่าถ้าแก้โจทย์ไม่ได้ก็ให้เริ่มเขียนอะไรลงไปก่อน เดี๋ยวคำตอบมันจะค่อยๆโผล่มาเอง การลงมือทำเนี่ยมันเปลี่ยนความรู้สึกได้จริงๆครับ เป็นเทคนิคที่น่าเอาไปใช้มากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะเวลาที่รู้สึกว่างานมันท่วมท้นหรือไม่รู้จะเริ่มตรงไหนดีจริงๆ แล้วเรื่องการยอมรับความเจ็บปวดหรือว่าความล้มเหลวล่ะคะมันสำคัญยังไงกับเรื่องทั้งหมดนี้ โอ้มันเชื่อมโยงกับทุกเรื่องที่เราคุยกันมาเลยครับ การพยายามหลีกหนีความเจ็บปวด ความล้มเหลว หรือความรู้สึกด้านลบต่างๆเนี่ยมันมีแต่จะทำให้เราแคร์มันมากขึ้น แล้วก็ทุกข์มากขึ้นไปอีก การยอมรับว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นส่วนหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ของชีวิต จะช่วยเราเรียนรู้แล้วก็เติบโตจากมันได้จริงๆครับและในบทท้ายๆของหนังสือเนี้ยเขาก็เชื่อมโยงเรื่องนี้ไปถึงการตระหนักถึงความตายของตัวเองด้วยครับ โห ฟังดูหนักเหมือนกันนะคะ เรื่องความตายเนี่ย การคิดถึงความตายมันจะช่วยให้เราเลิกแคร์สิ่งที่ไม่สำคัญได้ยังไงเหรอคะ คือการตระหนักว่าชีวิตเรามันมีจำกัดนะครับ มันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเองจริงๆจังๆเลยว่า อะไรคือสิ่งที่มีความหมายสำหรับเราจริงๆ อะไรคือมรดกที่เราอยากจะทิ้งไว้ข้างหลัง มันเหมือนเป็นตัวกรองชั้นดีเลยครับที่ช่วยให้เราตัดสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือคุณค่าจอมปลอมต่างๆออกไปได้ จริงด้วยค่ะ ครับทำให้เรากล้าที่จะเลือก กล้าที่จะปฏิเสธ กล้าที่จะใช้ชีวิตในแบบที่มันสอดคล้องกับคุณค่าที่แท้จริงของเรามากขึ้น ฟังดูแล้วแนวคิดพวกนี้ก็น่าจะปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หลายอย่างเลยนะคะ อย่างเช่นการเลิกเปรียบเทียบตัวเองกับชีวิตดีๆของคนอื่นในโซเชียลมีเดียที่เราเห็นกัน ซึ่งจริงๆมันก็มักจะเป็นคุณค่าที่เราควบคุมไม่ได้เลยใช่ไหมคะ หรือว่าการกล้าพูดคำว่าไม่กับสิ่งที่ไม่สอดคล้องกับสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริงๆ เพื่อรักษาพลังงานแล้วก็เวลาของเราไว้ให้กับสิ่งที่แคร์จริงๆอะค่ะ แน่นอนครับ ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าแนวคิดนี้น่าสนใจ อยากจะเข้าใจรายละเอียด หรือว่าตัวอย่างที่มันลึกซึ้งกว่านี้ การลองหาหนังสือ The Subtle Art of Not Giving a Fuck มาอ่านฉบับเต็ม ก็น่าจะเป็นประโยชน์มากๆครับ ในเล่มจะมีเรื่องราวประกอบ อย่างเช่นเรื่องของ Dave Mustaine แห่งวง Megadeth ที่แม้จะสำเร็จมากๆแล้วนะ แต่ก็ยังทุกข์อยู่เพราะมัวแต่เปรียบเทียบตัวเองกับวงเก่าอยู่ตลอด อ๋อค่ะ ครับหรือเรื่องของพีทเบสมือกลองคนแรกของ The Beatles ที่การถูกไล่ออกเนี่ยกลับนำไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าในแบบของเขาเอง การอ่านฉบับเต็มจะให้มิติที่ลึกซึ้งขึ้นเยอะเลยครับแล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนผู้เขียนโดยตรงด้วยนะครับ ค่ะก่อนจะจากกันไปวันนี้ก็อยากจะชวนให้ลองกลับไปคิดทบทวนกันดูนะคะว่าทุกวันนี้เนี่ยเรากำลังใช้พลังงานใช้เวลาแล้วก็ความรู้สึกของเราแคร์เรื่องอะไรอยู่บ้างสิ่งที่เรากำลังให้คุณค่าอยู่นั้นนะคะมันเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้จริงหรือเปล่าแล้วมันกำลังนำเราไปสู่ปัญหาที่ดีขึ้นหรือปัญหาที่แย่ลงกันแน่คะคำตอบของแต่ละคนก็คงจะต่างกันไปนะคะน่าคิดมากๆเลยค่ะก็หวังว่าการเจาะลึกมุมมองจากหนังสือเล่มนี้ในวันนี้จะมอบอะไรใหม่ๆให้ไปคบคิดกันต่อนะคะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับแล้วพบกันใหม่ในการสำรวจครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ Every page you turn is another step towards your success ทุกนาทีพลิกคืออีกหนึ่งก้าวสู่ความสำเร็จในแบบของคุณหากคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยแชร์ไปให้คนที่คุณรักแล้วเรามาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆไปพร้อมๆกันครับ